วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน AWS Summit ออนไลน์ผมปัญญพลชื่นวัฒนกุล Solution Architect จาก Amazon Web Services ประเทศไทยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เซสชั่นเร่งความไวในการพัฒนา Serverless Application ด้วย AWS SAM นะครับในเซสชันนี้นะครับผมจะมารีแคปคอนเซปต์ของ Serverless แบบสั้นๆต่อด้วยแชร์ในส่วนของ Industry Trend ว่ากลไกในการ Development แบบ Modern ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรมี Component อย่างไรบ้างและเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ AWS SAM ที่จะมาช่วยเรา build serverless application ที่มี CI/CD พร้อมให้เราสามารถ develop test deploy serverless application ได้อย่างรวดเร็วนะครับเรามา recap ในส่วนของ serverless กันนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าคำว่า serverless เนี่ยเป็นคำที่ buzzword มากๆแต่สำหรับ AWS นะฮะเราจะหมายถึง 4 อย่างนี้ด้วยกันนะครับ 1. ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องบริหารจัดการ 2. Serverless เนี่ยสเกลให้อัตโนมัติไม่ว่าคนจะมีผู้ใช้บริการ 1 คนหรือเป็นล้านๆคนระบบ Serverless สามารถสเกลได้ด้วยตัวมันเองเราไม่ต้องบริหารจัดการในส่วนนี้เลย 3. Pay per value แปลว่าเราจ่ายเป็นต่อ Request ต่อเวลาที่โค้ดของเราทำงานในระดับ millisecond จากเดิมที่เราต้องคาดเดาขนาดของเซิร์ฟเวอร์ว่ารับได้กี่คนและต้อง provision เผื่อเวลาคนใช้งานเยอะๆ Serverless เราไม่ต้อง provision เผื่อและเราไม่ต้องจ่ายเงินตอนที่ Serverless ไม่ได้ทำอะไร 4. Serverless Service เรามี HA แล้วก็ Security built-in ดังนั้นจะเห็นได้ว่าด้วยเทคโนโลยี Serverless Developer สามารถข้ามไปพัฒนาแอปพลิเคชันเขียน Business Logic ได้เลยให้ AWS จัดการในส่วนของ Heavy Lifting เหล่านี้ให้ครับ Serverless Application นั้นมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Event Driven Architecture นั่นคือมี Event เกิดขึ้นเช่น HTTP request เข้ามาคนอัปโหลดไฟล์ขึ้นมา Message เข้ามาอยู่ใน Topic หรือ Queue เราสามารถเขียน Application Logic ให้ตอบสนองต่อ Event เหล่านี้ได้ โดย Serverless Compute เนี่ยของ AWS เราเรียกว่าเป็น AWS Lambda ตรงนี้นะฮะเราสามารถเขียนได้หลากหลายภาษาเช่น Python Node.js Golang .NET หรือ Java โดย Application Code ตรงนี้สามารถต่อกับ Database หรือ External API ได้เหมือนกับเราเขียนโค้ดบน App Server ปกติเลยนะครับปัจจุบันนะครับเวลาเราพูดถึง Modern Application แล้วเนี่ยหลายๆองค์กรนอกจากเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง Serverless แล้วยังต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีคุณภาพออกฟีเจอร์ได้อย่างรวดเร็ว reliable คงทนไม่ล่มง่ายๆหลายๆองค์กรนะครับจึงนำเอาคอนเซปต์อย่าง DevOps มาใช้นำระบบอัตโนมัติมาเพื่อทำให้เราพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ไวขึ้นแต่การ implement DevOps ในองค์กรนั้นเนี่ยมักเป็นอะไรที่มีความ challenge นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ continuous integration continuous delivery หรือว่าที่เราเรียกกันว่า CI/CD เนี่ยการ monitor การทำ infrastructure as a code สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย AWS จึงออกเซอร์วิสต่างๆทำให้ง่ายต่อการนำ DevOps ไป implement ในองค์กรของท่านนะครับในองค์กรที่นำ DevOps ไปใช้อย่างจริงจังนะฮะเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีการ deploy โค้ดเพิ่มขึ้นมากจากเดิมถึง1,000 กว่าเท่าเวลา lead time for change หรือเวลาจาก commit code ไปถึง deploy เนี่ยลดลงถึง 6,000 กว่าเท่าโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและทำให้แอปพลิเคชันล่มก็ลดลงดังนั้นนะฮะไม่ว่าคุณจะเริ่มต้น DevOps หรือกำลังปรับปรุงระบบให้ทันสมัยด้วย CI/CD เนี่ยคุณสามารถพัฒนาประสบการณ์ DevOps ที่เหมาะกับคุณโดยนำบริการจาก AWS ที่หลากหลายให้ทีมของคุณได้มุ่งเน้นไปพัฒนา Business Logic ที่สร้างความแตกต่างและให้ AWS เราเนี่ยจัดการในส่วนของ Heavy Lifting เหล่านี้ให้คุณได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเราต้องการจะ build serverless application ที่มี DevOps built-in อย่างเงี้ยจะเริ่มยังไงดีใช่ไหมฮะวันนี้ผมขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จัก AWS SAM กันนะครับ SAM นะครับเป็น Open Source Tool ที่จะประกอบด้วย 2 ส่วน SAM CLI แล้วก็ SAM Template SAM CLI นะครับจะเป็น Toolbox ที่ช่วยเรา develop debug build package แล้วก็ deploy serverless application ได้อย่างง่ายขึ้นส่วนที่2นะครับคือ SAM Template SAM Template เนี่ยเป็น Infrastructure as a Code ทำให้เราสามารถ deploy serverless application และ component รอบๆต่างๆได้อย่างรวดเร็วรวมถึงถ้าเราต้องการ replicate application เนี้ยเราสามารถมั่นใจได้ว่าพอเรา deploy จาก environment หนึ่งไป environment ทั้งหมดเนี่ยจะเหมือนกันเรามาลองสร้าง serverless application ด้วย AWS SAM กันครับเราสามารถเริ่มโปรเจกต์ SAM ได้โดยการรันคำสั่ง
sam init ตรงนี้นะฮะ sam ก็จะถามคำถามเพื่อ generate boilerplate โดย boilerplate ตรงนี้จะประกอบด้วยตัวอย่างโค้ด event หรือ input ของฟังก์ชันแล้วก็ตัว sam template ให้เรานะฮะทำให้เราสามารถ develop ได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยวเรามาลองสร้าง sam project กันเลยครับเริ่มจากการรันคำสั่ง sam init นะครับเราสามารถเลือกเทมเพลตที่ sam provide ให้โดยเลือก 1 ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายเทมเพลตให้เราเลือกนะครับตั้งแต่ hello world ไปจนถึง API data processing แล้วก็ machine learning นะครับในเดโมนี้เราจะมาเริ่มจาก basic hello world function กันก่อนเทมเพลตนะครับก็จะมีหลากหลายภาษาให้เราเลือกนะครับในตัวอย่างนี้เราจะเลือกเป็น Python เวอร์ชัน 3.9 และแพ็กเกจแบบ zip ครับตั้งชื่อตัว sam application ของเราเท่านี้นะครับเราก็จะได้ boilerplate มาแล้วนะครับมาดูด้านในตัว sam template กันนิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะต่างจาก boilerplate นิดนึงตรงที่ผมเอาคอมเมนต์แล้วก็ output ออกนะครับจะได้ดูง่ายๆถ้าใครเคยใช้ CloudFormation ของ AWS มาก่อนนะฮะอาจจะคุ้นเคยกับหน้าตา YAML แบบนี้แต่จะเห็นได้ว่า sam template เนี่ยจะดูสั้นมากนะครับเนื่องจาก sam เนี่ยออกแบบมาเพื่อ serverless เราสามารถย่อ template ให้เหลือเพียงไม่กี่บรรทัดโดย sam template เนี่ยจะมีในส่วนของ transform serverless ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเพียง 14 บรรทัดนี้นะฮะ sam template เนี่ยสร้างทั้ง Amazon API Gateway พาธของ API AWS Lambda ลิงก์ AWS Lambda เข้ากับ API Gateway และยัง generate policy ของ Lambda ให้เราอีกด้วยครับสำหรับ pattern อื่นๆนะครับเราสามารถไปที่ serverlessland.com/pattern เพื่อหาตัวอย่าง sam template และโค้ดของ application pattern ที่เราต้องการได้นะครับไม่ต้องเขียน sam template เองนะครับ copy แล้วก็ modify จาก pattern ตรงนี้ได้เลยทีนี้นะฮะหลังจากเราเขียน logic และ template ของเราเรียบร้อยนะฮะ sam ยัง provide ในส่วนของ build sam build เนี่ยจะ build application แล้วก็ dependency ต่างๆเช่น npm package python requirement ให้พร้อมสำหรับการ deploy บน cloud หรือ test ใน local host ถ้าเราใช้ runtime ที่ยังมีในเครื่องนะฮะเราสามารถให้ sam build เนี่ยดึง container มา build app ให้ได้เช่นกันนะครับเช่นในเครื่องผมไม่มี Python แต่อยากจะ build app Python sam build เนี่ยจะดึง Python container มาให้นอกจากนี้ sam build เนี่ยยัง support makefile และ support การ build lambda แบบ zip และ container อีกด้วยนะครับสำหรับการทดสอบแอปพลิเคชัน sam local เนี่ยทำให้เราเรียนแบบ environment ที่เรียนแบบการ deploy บน AWS ผ่าน lambda docker image sam local เนี่ย support test บน localhost 3 โหมดด้วยกัน 1. invoke จะเรียนแบบการรันโค้ดแบบ lambda โดดๆรันแล้วได้ output ก็หยุด 2. start API นะฮะจะเรียนแบบ pattern API gateway lambda และ 3. start lambda เรียนแบบการทดสอบ lambda ผ่าน AWS SDK หรือ CLI เรามาลอง build และเทสกันเลยครับผมให้เรา change directory เข้ามาที่โปรเจกต์ของเรานะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างโค้ด lambda นะครับตรงนี้จะเหมือนโค้ดปกติที่เราเขียนเลยนะครับจะมีฟังก์ชันที่มี input เป็น event และก็ context โค้ดตรงนี้นะครับจะ return JSON ที่มี message hello world เมื่อเราเรียกผ่านตัว API นะครับเรามาลอง build กันเลยนะครับใช้คำสั่ง sam build รอสักครู่นะครับเท่านี้นะครับเราก็สามารถเทสกันได้แล้วใช้คำสั่ง sam local start API ในการ simulate serverless environment บน localhost ตอนนี้นะฮะถ้าเรามาเทสมันยัง error อยู่นะครับถ้าเรากลับมาดูที่ตัวไฟล์ template จะเห็นได้ว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยอยู่ในพาธ /hello นะครับถ้าเรามาลองใหม่จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยถ้าที่พาธ hello เนี่ยจะทำงานได้ถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองแก้ message ที่พ่นออกกันนิดนึงโดยจะเปลี่ยนเป็น hello AWS Summit นะครับ
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามา build แล้วก็ test กันใหม่เท่านี้นะครับเมสเซจของเราก็โชว์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราทดสอบเรียบร้อยนะฮะเราสามารถใช้คำสั่ง sam deploy ในการ deploy serverless application ของเราขึ้นไปบน AWS โดย sam deploy จะช่วยเราบริหารจัดการแพ็กเกจอัปโหลด source code หรือ image โดยเราสามารถ config sam ให้ deploy แบบ safe deployment และยังมี tool ที่ช่วยเราไกด์ในการ deploy อีกด้วยนะครับการที่เราใช้ SAM เนี่ยเราสามารถ deploy application ไปหลาย environment หลาย AWS account เพื่อทดสอบและเนื่องจากเราใช้ infrastructure as a code เรายังสามารถมั่นใจได้เลยว่าทุก environment เหมือนกันทั้งหมดนะครับเรามาลอง deploy app ขึ้นไปที่ AWS กันเลยครับใช้คำสั่ง sam build นะฮะเพื่อเตรียมการ deploy เวอร์ชันล่าสุดใช้คำสั่ง sam deploy guided ตรงนี้นะครับตั้งชื่อ stack และเลือก region ที่เราต้องการจะ deploy ค่าตรงนี้ใช้ตามผมก่อนได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแซมจะเตือนเราว่า API ของเราเนี่ยยัง Open อยู่จะไปต่อไหมเดโมนี้เราจะไปต่อนะครับ Save Config เท่านี้นะครับแซมก็จะเริ่ม Package Code อัปโหลดโค้ดและ Deploy ขึ้น AWS ให้เราครับแซมนะฮะจะให้เราคอนเฟิร์มการ Deploy ครั้งนี้โดยแซมจะสรุปมาให้นะครับว่าจะมี Resource เพิ่มลดเหล่านี้ตามที่เห็นในหน้าจอนะฮะเราก็ตอบ yes เท่านี้นะฮะเราก็รอนะครับโอเคฮะตอนนี้แอปของเราก็ไลฟ์ขึ้นไปบน Cloud AWS เรียบร้อยนะครับเรามาดู AWS Console กันนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับทั้ง API Gateway แล้วก็ Lambda เนี่ยขึ้นมาอยู่บน AWS เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะฮะถ้าเราต้องการจะ automate process ตั้งแต่โค้ดไปถึง deploy เนี่ย SAM เนี่ยมีฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้เราเรียกว่า SAM Pipeline SAM Pipeline เนี่ยสามารถช่วยเรา set up CI/CD pipeline ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเพียงรัน command นี้ SAM Pipeline นะฮะ support CI/CD หลาย ๆ ตัว เช่น Amazon Code Pipeline Jenkins GitHub Action GitLab CI/CD โดยในตัวอย่างนี้นะครับผมจะใช้ GitHub เป็น Code Repository และ AWS Code Service ในการ build และบริหารจัดการตัว CI/CD pipeline โดย pipeline ที่เราจะ detect เนี่ยจะ detect code change ที่ GitHub ใน branch ที่เราเลือกเพื่อเริ่มในส่วนของตัว pipeline ระบบก็จะ build โดยใช้ตัว Amazon Code Build ก่อนจะ deploy ไปที่ staging environment ต่อด้วยการ deploy ไปที่ prod environment เรามา set up ตัวนี้กันเลยครับเริ่มจากการสร้าง repository ใหม่ใน GitHub ตั้งชื่อตัว repo แล้วก็กด create ได้เลยครับ copy script ในการสร้าง repo ใหม่ add ไฟล์ที่เราจะ push ขึ้นไปที่ GitHub นะครับใส่ commit message แล้วก็ push ได้เลยเท่านี้นะฮะถ้าเรามาดูที่ GitHub นะครับโปรเจกต์ของเรานะครับก็ขึ้นไปอยู่บน GitHub เรียบร้อยนะฮะต่อมานะครับในการสร้าง pipeline นะครับให้เราใช้คำสั่ง sam pipeline init bootstrap นะครับเลือกข้อ1นะฮะเลือกเป็นตัว Amazon Code Pipeline ข้อ5นะครับ
ตรงนี้ตอบ y นะครับให้เราตั้งชื่อ stage ที่ 1 ของเราผมจะตั้งชื่อว่าเป็น dev นะครับตรงนี้เราสามารถเลือก account ที่เราต้องการจะให้ stage dev อยู่โดยแซมเนี่ยจะดึง config มาจากตัว alias config ที่เรามีในเครื่องนะครับตรงนี้ผมจะเลือกเป็น default account เท่านี้นะฮะ stage dev ก็จะ deploy ไปที่ account นี้เลือก region แล้วก็เสียนี้ enter ได้เลยนะครับแซมจะ create resource เหล่านี้ให้เราให้นะครับ confirm นะครับว่าเราจะ create resource เหล่านี้พิมพ์ y นะฮะแล้วก็พิมพ์ y นะครับเรามา config stage ที่ 2 กันเลยนะครับสเตจนี้เราจะตั้งชื่อว่า prod นะครับตรงนี้เหมือนเดิมกับที่เราทำบน stage แรกเลยนะครับทีนี้ให้เราเลือกตัว git provider ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ GitHub นะครับใส่ชื่อ repo ที่เราเพิ่งสร้างก่อนหน้านี้นะฮะเลือก branch ที่เราต้องใช้ในการ deploy เราจะเลือกใช้ตัว main branch นะครับและ SAM template เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว default เลยนะครับเลือก stage dev เป็น stage 1 ตั้งชื่อ stack ของ stage dev เลือก stage pod เป็น stage ที่ 2 และตั้งชื่อ stack ของ stage pod นะครับเท่านี้เนี่ยแซมก็จะทำการ generate infrastructure as a code สำหรับ pipeline ของเรามาให้แล้วให้เรา push ไฟล์นี้เพิ่มขึ้นไปได้เลยนะครับในการ deploy ตัว infrastructure code ของ pipeline นะครับ copy command ตามนี้ได้เลยครับแก้ในส่วนของ stack name นะครับผมจะตั้งชื่อตัว stack name เป็น sam-pipeline นะครับเท่านี้นะฮะแล้วก็รอ pipeline ของเรา deploy นะฮะหลังจากเรา deploy เรียบร้อยแล้วนะฮะให้ลองมาที่ตัว console มาที่ Alias Code Pipeline นะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ pipeline ของเราเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บน Alias เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่จะเห็นได้ว่ายังมี error อยู่นะครับเนื่องจาก Code Pipeline เนี่ยไม่มี permission ในการเข้าถึง source code ที่อยู่ใน GitHub ของเรานะครับให้มาที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้ที่ setting นะครับแล้วก็กด connection มาที่ connection ที่ยัง pending อยู่นะครับกด update pending connection กด install a new app นะครับตรงนี้นะฮะเลือก repository ที่จะให้ code pipeline เนี่ยสามารถเข้าถึงได้แล้วก็กด save ครับกด connect นะฮะเท่านี้นะครับถ้าเรามาลอง retry เนี่ย pipeline ของเราก็จะทำงานแล้วนะครับใน pipeline ของเรานะครับจะเอาโค้ดมา build และ deploy ไปทั้ง dev แล้วก็ production environment ให้อัตโนมัติทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ดในเป็น branch ของ GitHub นะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง dev แล้วก็ production environment ของเราเนี่ยได้ถูก deploy เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าทำงานได้ปกติเลยนะครับเหมือนที่เราเทสกันด้านล่างเลยเรามาลองอัปเดตเพิ่ม API กันเล็กน้อยนะครับผมจะแก้ฟังก์ชันของเดิมให้เปลี่ยน output จากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่นะฮะแล้วก็ผมจะสร้างฟังก์ชันใหม่นะครับชื่อ user service
โดยตรงนี้ผมจะ Copy จากตัว Hello World Function ของเรา User Service นะครับผมจะใช้ในส่วนของ Package Faker ในการ generate ข้อมูลแล้วก็ return ข้อมูลออกมาในรูปแบบลักษณะที่เป็น user JSON นะครับมาที่ requirement นะฮะแล้วมาเพิ่ม package faker ในนี้เข้าไปนะครับสุดท้ายนะครับมาที่ SAM template ของเราแล้วมาเพิ่มฟังก์ชันใหม่นี้เข้าไปกันครับเหมือนเดิมนะครับ copy ตัวอย่างจาก Hello World Function ได้เลยแล้วแก้ที่อยู่โค้ดแล้วก็ API path ได้เลยครับโอเคฮะ save template ให้เรียบร้อยแล้วก็ commit แล้วก็ push ได้เลยครับเท่านี้นะฮะเราก็รอ pipeline ของเราทำงานนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าหลังจากที่เรา change ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของ code change ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็ถูก implement ขึ้นไปบน stage production ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง user service แล้วก็ตัว hello world เลยนะครับผมในการพัฒนาแอปพลิเคชันให้เหนือระดับขึ้นไปอีกนะฮะเราจะเห็นได้ว่า approach แบบ DevOps CI/CD นั้นมีประโยชน์มากๆและเทคโนโลยีปัจจุบันก็ไปไกลมากๆเช่นกันแต่ก็ยังมีความยากอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่าง concurrency security และการจัดการข้อมูลพวก personal information เนี่ยใน DevOps สมัยใหม่เราจึงพยายามลดระบบอะไรก็ตามที่เป็น manual process นำระบบ automate และเอา machine learning มาใช้ทำให้ระบบ DevOps ออกซอฟต์แวร์ได้เร็วขึ้นและโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดลดลงเราสามารถนำ AI Service ของ AWS อย่าง Code Guru มาช่วยเรารีวิวในส่วนของโค้ดและ DevOps Guru ช่วยเรา detect ข้อผิดพลาดในระบบของ DevOps ก่อนที่จะเกิดปัญหาได้ครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้เครื่องมืออย่าง AWS SAM และ AI Service มาช่วยเราพัฒนาแอปพลิเคชันแบบ Serverless ได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและยังปลอดภัยอีกด้วยหวังว่าทุกท่านจะสามารถนำ tool เหล่านี้มาปรับใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันของคุณได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการ Up Skill Cloud นะฮะสามารถเข้าไปที่ AWS Skill Builder เรามีคอร์สฟรีมากกว่า500คอร์สเรียนและระหว่างที่คุณเรียนรู้ไปกับเรานะฮะมาตรวจสอบความรู้และยืนยันทักษะของคุณผ่าน AWS Certification เรียนรู้และเตรียมสอบไปกับเราผ่าน QR Code ด้านล่างได้เลยครับขอให้ทุกท่านช่วยกันตอบแบบสอบถามเพื่อที่เราจะนำมาปรับปรุง AWS Summit ให้ดีขึ้นอีกในอนาคตขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมเซสชันในวันนี้และพบกันใหม่สวัสดีครับ